สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะผ่านมาค่อนข้างนานเลยแหละเราไม่ได้ทำคลิปมาเกือบ2 ปีเลยเนาะมันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังหรือว่าเล่าให้กับคนที่เคยติดตามเราฟังเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงไม่ลงคลิปเลย แล้วก็หลังจากนี้คลิปมันจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยก็คือจากตามชื่อคลิปเลยก็คือใจแรกของเราที่เราทำได้ เอ่อเรารู้สึกว่าเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์เรื่องราวที่เราผ่านมาจริงๆไม่ใช่ว่ามีแบบคือเราไม่ชอบการที่แบบคนหลายๆคนมาเล่าให้ฟังแล้วก็เหมือนกับเล่ามาเหมือนกับมาเฟล็กมาโชว์ว่าตัวเองแบบมีเงินเยอะหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราแค่อยากรู้สึกว่าเราแค่อยากมาเล่าให้ฟังว่ามันมันเป็นยังไงแล้วมันรู้สึกยังไงในการที่แบบกว่าจะได้แสนแรกอะไรเงี้ยเพราะว่า เราเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยผ่านจุดที่มีปัญหาด้านการเงินจุดที่เอ่อต้องใช้เงินแล้วก็แบบมันมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตอะเนาะอันนี้จริงๆเราตั้งใจว่าอยากจะให้มันเรียลที่สุดแล้วก็เราไม่อยากจะเฟกหรือว่าอะไรทั้งนั้นเพราะตั้งใจว่าอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ไหนมาบ้างทำงานออนไลน์อะไรมาบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะเรื่องราวที่ผ่านมา1 ปีคือเรื่องราวมันเริ่มมาจากตอนอยู่ปี 2ที่เราเป็นช่วงที่พ่อแม่ของเราแบบstruggleด้านการเงินอะไรเงี้ยเขาไม่ได้คือเราจะไม่โทษพ่อแม่แล้วก็ไม่โทษสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นพ่อแม่เขาไม่ได้ส่งเงินให้เราไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าหออะไรเงี้ยคือปัญหาที่เกิดขึ้นคือพอเราไม่มีเงินจ่ายค่าหอใช่ไหมมันก็ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นช่วงแรก เป็นเหมือนกับสิ่งแรกที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาให้กับเราในชีวิตอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้เราใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยมาตลอดอะไรเงี้ยเราเรียนไปทุกวันเรามีแบบเอ่อเก็บเงินบ้างอะไรบ้างเนี่ยเรารู้สึกว่า10,000แรกเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเราจำได้เลยว่าวันที่พ่อแม่เราไม่ได้โอนเงินมาแล้วเนี่ยก็คือช่วงปี 2ตอนนั้นเงินในบัญชีประมาณแบบ 4-5 พันเองมั้งเงินแบบตอนนั้นอยู่มหาลัยแล้วเนาะอยู่ปี 2อะไรเงี้ยแต่เงินในบัญชียังไม่ถึงมือเลยเพื่อนบางคนเราเชื่อว่าหลายๆคนในสาขาเรามันค่อนข้างที่จะมีฐานะแล้วก็มีเงินอยู่แล้วแหละแต่ว่าคือเราแค่กำลังจะสื่อว่าเราคนหนึ่งที่เป็นคนที่ไม่ได้เก็บเงินเก่งมาก่อนแล้วก็เป็นคนที่ต้องยอมรับว่าขี้เกียจแล้วก็ไม่ได้แบบตั้งใจอะไรขนาดนั้นนึกออกปะแค่แบบแค่อยากจะทำให้แบบตัวเองหุ่นดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องปกติตอนสมัยเด็กๆซึ่งโอเคย้อนกลับมาถึงตอนที่เราไม่ได้เงินจากพ่อแม่ใช่ไหมปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเออเราจะหาเงินจากที่ไหนคำถามแรกพูดขึ้นมาในหัวเลยว่าเราจะหาเงินมาจากที่ไหนดี เราไม่รู้เลยว่าเราไม่เคยทำงานแบบจริงจังหรอกปะเราเคยทำงานแบบไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารให้กับน้าที่แถวจังหวัดตรังอะไรเงี้ยหรือว่าไปทำงานแบบเป็นเด็กเสิร์ฟทั่วไปนึกออกปะไม่ได้แบบจริงจังกับงานไม่ได้หาเงินไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งเออเราก็ทำงานแบบทั่วๆไปมาจนถึงปี 2นี่แหละที่เราเริ่มจริงจังว่าเราจะทำงานอะไรดี แล้วเราก็ไปเจอร้านหนึ่งที่เขาคือเราก็ไปตอนตอนช่วงก่อนปิดเทอมเราก็ไปไล่หาแบบมันมีเบอร์เขียนตามที่มันแปะไม่บอกว่าคือเวลาที่เราไปหาพาร์ทไทม์อ่ะมันก็จะเป็นที่แปะแล้วเราก็เขาก็เขียนว่ารับสมัครพนักงานพาร์ทไทม์แล้วก็โทรเบอร์นี้ชื่อคนนี้อะไรเงี้ยเราก็โทรไปตอนแรกก็โทรมันมี2 เบอร์ให้โทรเบอร์แรกอ่ะโทรไม่ติดแต่เบอร์ที่ 2เขาก็มีคนรับ แต่ว่ามันคนละร้านกันตอนแรกอ่ะ ถ้าคนรู้จักร้านที่ชื่อนัมบะที่อยู่แถวธรรมศาสตร์อะไรเงี้ย ตอนแรกเราโทรไปร้านนั้น แต่ว่าเขาบอกว่าร้านนั้นน่ะจริงๆพนักงานเต็มแล้ว ก็ให้ย้ายไปที่โอปาเด็กแทน มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราทำงานที่โอปาเด็กที่แรกเออซึ่งคือทุกคนที่ทำงานพาร์ทไทม์ก็คงรู้ดีว่ากะทั่วไปก็45 บาทอะไรเงี้ยต่อชั่วโมงที่เราทำซึ่งของโอปาเด็กเนี่ยขอโทษครับ คือของ Opadic เนี่ยพาร์ทไทม์มันค่อนข้างที่จะเอ่มเขาให้เวลาได้ไม่ค่อยเยอะมากถ้าเทียบกับพนักงานประจำเพราะว่าเขาอยากให้พนักงานประจำได้ทำงานแล้วก็ได้เงินเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามขอเขาให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่าเรื่องจำเดือนแรกได้เลยเพราะว่าค่าหอเนี่ยเราอยู่กับเพื่อน3 คนเนาะในห้อง
ค่าหอ3,000 บาทคือไม่รวมค่าน้ำค่าไฟตีถั่วเฉลี่ยแปลว่า3,700รวมค่าน้ำค่าไฟ3,800อะไรเงี้ย4,000อ่ะเลทเซ4,000ที่เราจะต้องหาให้ได้4,000เดือนแรกโดยที่เรามีเงินเก็บแค่4,000 บาทก็คือเดือนแรกเดือนเดียวไม่มีค่ากินค่าใช้เราก็เลยเริ่มที่จะรู้แล้วว่าถ้าเราหาเงินไม่ได้มากกว่า4,000เนี่ยเราจะไม่มีหออยู่คือเราสามารถไปขอแม่ก็ได้นึกออกปะไปขอยายก็ได้แต่มันจะไม่ง่ายไปเหรอคือสุดท้ายแล้วในชีวิตตอนโตเราแค่กำลังกลับมาคิดกับตัวเองว่าเราเราไม่สามารถที่จะแบบยืมพ่อแม่ขอพ่อแม่ไปได้ตลอดสุดท้ายตอนโตเราก็ต้องทำงานด้วยตัวเองใช้ชีวิตด้วยตัวเองหรือว่าเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตอะนึกออกปะเราไม่สามารถพึ่งพ่อแม่ได้ตลอดเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคลองดูวะเราลองทำดูแล้วเราก็คือเราไม่ได้ลองหรอกใช้คำว่าลองก็คงไม่ถูกเพราะว่าทุกวันเราตีตารางเวลาเลยว่าหลังจากเลิกเรียน4 โมงใช่ป่ะแล้วเข้ากะสี่ครึ่ง5 โมงประมาณนั้นเลทเซ5 โมงถึง3 ทุ่ม5 โมงถึง3 ทุ่มก็ประมาณ4 ชั่วโมงถูกปะ1 ทุ่มแล้ว5 โมง6 โมง1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ชั่วโมงโดยเฉลี่ยแล้วทำงาน4 ชั่วโมงต่อวันจันทร์ถึงศุกร์แต่ถ้ามีวันไหนว่างแบบช่วงบ่ายไม่มีเรียนแล้วก็เข้ากะตั้งแต่เที่ยงก็จะได้8 ชั่วโมงโอเคไหมคือถ้าเรามันอยู่ที่ว่าเราเข้ากะตอนไหนคือเขาจะไม่ให้เราทำ OT ถูกไหมคือทำ8 ชั่วโมงได้แต่เขาไม่ให้เราทำ OT ฉะนั้นเราก็เลยตั้งใจว่าโอเค8 ชั่วโมงเราก็ทำ8 ชั่วโมงเสาร์อาทิตย์8 ชั่วโมงเต็มคือไม่มีคำว่าแบบพักอะไรเงี้ยเดือนแรกเราได้ประมาณแบบ6,750มั้งถ้าจะไม่ผิด6,000 กว่าบาทอะจะไม่ได้แต่ก็คือมันเป็นจุดเริ่มต้นที่โอเคเรามีเงินจ่ายค่าหอเรามีแบบเราจำได้เลยเดือนแรกเราอยู่แบบ3,000 บาทอะแบบรวมไม่รวมค่าหอนะไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ3,000 บาทเราอยู่แค่นั้นจริงๆคือเป็นเดือนแรกที่ struggle ที่สุดแหละช่วงนั้นเป็นช่วงที่นั่นแหละทุกคนที่ทำงานพาร์ทไทม์เคยผ่านมาหมดแล้วเจอมาหมดแล้วแล้วก็เรารู้ดีว่ามันเป็นยังไงเราเคยแบบไปกินอาหารของแบบคนที่เคยก็คงไม่ได้อยากเล่าหรอกแต่ว่าเคยแบบกินอาหารที่เขาแบบไม่กินแล้วหรือว่ากินอาหารที่เขาเหลืออะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราโตขึ้นแล้วมันทำให้แบบเรารู้ว่าเงินแต่ละบาทมันไม่ได้หาง่ายๆแล้วมันมีค่ามากๆในการที่แบบเราจะหามันมาได้จริงๆอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมาแบบปี2ปี3เริ่มผู้ผิดพอเริ่มทำงานที่พาร์ทไทม์ได้ประมาณเดือน2 เดือนประมาณนั้นเราก็เริ่มที่จะเริ่มไปทำงานออนไลน์มากขึ้นเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าพี่เพชรได้ดูคลิปนี้ผมดีใจมากๆที่พี่เป็นไอดอลคนหนึ่งของผมที่ทำให้ผมได้ก้าวเข้ามาสู่ในโลกออนไลน์เพราะว่างานออนไลน์ต้องยอมรับว่ามันให้ฟรีดอมกับเราให้เวลากับเราในการจัดสรรเวลาเนาะยังไงเราก็ต้องทำงานแต่ว่าเรามีเวลาเรามีจัดสรรเวลาได้ว่าเราจะทำตอนไหนทำกี่โมงหรือว่าเราแบบสามารถกำหนดเรนจ์ความสามารถของเราได้อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าการที่เราได้ทำงานออนไลน์เนี่ยมันเป็นจุดพลิกผันอีกจุดเลยที่ทำให้เราได้เติบโตขึ้นซึ่งงานออนไลน์ที่เราทำก็คือการตัดต่อวิดีโอเนาะเราเนี่ยเริ่มตัดต่อวิดีโอแล้วก็เริ่มมาทำงานตัดต่อจริงจังอะไรเงี้ยเราใช้เวลาค่อนข้างแบบนานพอสมควรในการแบบทำงานออนไลน์กว่าจะได้ลูกค้าสักคนประมาณแบบ2-3 วีคเลยอะกว่าจะได้ลูกค้าสักคนซึ่งงานแรกมันเป็นงานแบบงานบวชมั้งงานบวชหรืองานพรรษานี่แหละ คือต้องบอกตรงว่างานมันไม่ได้แบบโปรเฟชชั่นอลเลยมาเด็กนึกออกปะเราก็เริ่มจากรับงานทั่วไปเลยเรารับงานแบบจำได้เลย ตัดคลิปบวช7 นาทีเรารับอยู่ที่500ซึ่งมันไม่ใช่เรทของเราปัจจุบันนึกออกปะแต่ว่าคือตอนนั้นเราไม่มีประสบการณ์เราไม่มีสกิลไม่มีแบบคือเราตัดแค่ YouTube นึกออกไหมเราทำอยู่แค่นั้นแล้วเราก็เลยแบบทำอยู่แค่นั้นแล้วสกิลของเราก็เลยแบบมีอยู่แค่นั้นอะเราก็เลยรับเงินรับทุกงานที่เขาให้มา จนผ่านไป2-3 เดือนเราก็รับงานเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเป็น3 งาน4 งาน5 งานเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเป็น10-20 งานก็เป็นช่วงที่เราเข้าสู่ช่วง workaholic แล้วกันขอใช้คำนี้เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเราเป็นพวกบ้างานเหมือนกับหลายๆคนเราเชื่อว่า
พอคนที่เริ่มเข้าใจคำว่าหาเงินมากขึ้นเริ่มบริหารเงินอะไรเงี้ยคำว่าบ้างงานเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับคนที่ทำงานอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าพอเราเริ่มรับงานทำงานมากขึ้นเราก็รู้ว่าเราเริ่มแบบห่างไกลจากการแบบไม่ต้องกังวลว่าต้องจ่ายค่าหอต้องสตรักเกิลต้องอยู่แบบเดือนbyเดือนเดือนชนเดือนอะไรเงี้ยคือเราเริ่มมีเงินเก็บเพิ่งเริ่มคำว่าเพิ่งเริ่มมีเงินเก็บอะไรเงี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มเก็บเงินมากขึ้นอะไรเงี้ยเดือน2เดือน3แล้วก็หันมาเก็บเงินมากขึ้นหันมาบริหารเงินมากขึ้นซึ่งจุดนั้นแหละมันเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เราเริ่มเก็บหมื่นแรกได้เพราะเราทำงานออนไลน์นี่แหละซึ่งบอกว่าพาร์ทไทม์เนี่ยมันหลังจากที่ทำงานไป 2-3 เดือนอะเราก็ได้ออกเนาะเพราะว่าคือ 2-3 เดือนแล้วเนี่ยเราผ่านช่วงเวลาที่เราสามารถแบบผ่านพ้นให้มันแบบผ่านพ้นช่วงที่เราไม่มีเงินจ่ายค่าหออะไรเงี้ยซึ่งพอเราผ่านช่วงนั้นมาได้มันก็แบบเป็นช่วงที่หลายๆอย่างมันดีขึ้นแล้วก็ขอไปครับมันหลายๆอย่างมันดีขึ้นแล้วก็สุขภาพอะไรเราค่อนข้างโดยเฉพาะ mental health เราคิดว่าหลายๆคนที่ struggle อยู่ช่วงเนี้ยหรือว่ามีปัญหาด้านการเงินเราคิดว่าเราเชื่อว่าทุกๆคนที่ผ่านจุดนี้มัน struggle ในด้านของแบบมันลำบากอะใช้คำว่าลำบากดีกว่าเพราะว่ามันลำบากในจุดที่โดยเฉพาะสภาพจิตใจที่มันแบบกว่าจะก้าวข้ามผ่านมาได้นึกออกปะเราเชื่อว่าคนที่ทำงานพาร์ทไทม์ทำงานแบบกะดึกหรือว่าทำงาน OT มาก่อนอะเรารู้ดีว่ามันโดยเฉพาะแบบวัยรุ่นเหมือนเราที่อยากจะหาเงินมากขึ้นอยากจะพ้นในจุดที่แบบเราอยากจะมีอิสรภาพของตัวเองอยากจะลองทำในหลายๆอย่างมากขึ้นอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าความลำบากมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเจออะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะให้กำลังใจเนาะทุกคนที่ทำมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยเราก็เข้ามาสู่ออนไลน์แล้วเราก็เริ่มเก็บเงินทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยอยากลงลึกเกี่ยวกับการตัดต่อมากแล้วกันแต่คือไองานออนไลน์นี่แหละเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเก็บเงินแล้วก็มาสู่จุดที่เราได้เงินแสนแรกในชีวิตอะไรเงี้ยต้องบอกว่าแสนแรกมันไม่ใช่ช่วงตอนเดือนนี้เนาะเราผ่านแสนแรกมาค่อนข้างนานแล้วแต่ว่าเรากว่าจะได้มาอัดคลิปกว่าจะได้มาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะมาแชร์ให้คนที่มาเก็บเงินแสนแรกให้ได้หรือว่าผ่านช่วงที่มันลำบากมาก่อนแล้วก็อยากจะให้ได้แสนแรกคือนึกออกปะตอนวัยรุ่นเนี่ยแค่หมื่นแรกยังไม่รู้ว่าแบบมันคืออะไรเลยนึกออกปะแต่ทีนี้เรามาจุดแสนแรกได้อะคือมันคือหมื่นบาท10 รอบเข้าใจปะตรรกะมันแค่นี้เลยถ้าต้องการล้านหนึ่งก็คือ100,000 10 รอบฉะนั้นถ้าเราจะทำอะไรหรือว่าต้องการจะตั้งเป้าหมายอะไรอะแค่ทำให้มันซ้ำๆทำซ้ำๆจนมันออกมาได้แบบแสนแรกอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าเราแค่อยากมาแชร์เส้นทางของเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำก็คือ struggle ตอนนี้มีปัญหาอยู่ตอนนี้กำลังไขว่คว้าเป้าหมายหรือว่าเงินที่เราต้องการอยู่ในตอนนี้เพราะว่าเราผ่านช่วงที่ลำบากมาอะไรเงี้ยเราแค่อยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าทุกๆคนมันผ่านไม่ได้อะแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้เสมอเราคิดว่าถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ตอนนี้แล้วคุณยังผ่านมันไปได้อะคือเรามีโค้ดประจำใจของเราเสมอเลยก็คือ if you are right now if you are in hell keep going you will go through it คือถ้าคุณยังอยู่ในขุมนรกหรือคุณยังลำบากอยู่ตอนเนี้ยจงผ่านมันไปให้ได้เพราะถ้าคุณผ่านนรกมันไปได้แล้วอะชีวิตที่เหลือคุณจะสบายเพราะมันจะไม่มีอะไรแย่ไปกว่านรกอีกแล้วอะนึกออกปะมันจะไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการทำงานแบบพาร์ทไทม์เลิกเรียนมาคือของเราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ struggle มากที่สุดหรือมากกว่าคนอื่นแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่ามันเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่ามันแค่ค่าหอเรายังไม่มีจะจ่ายแค่เงินเก็บไม่ต้องพูดถึง10,000ก็คงไม่ต้องพูดถึงเลยนึกออกปะเราก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่ามันเป็นไปได้เว้ยที่เราสามารถเก็บแสนแรกได้คือเราแค่อยากบอกว่าคือถ้าเราก่อนย้อนกลับไปในอดีตตอนเด็กเราก็จะบอกว่าเฮ้ยแสนแรกมันเป็นไปได้นะเว้ยมันทำให้เร็วได้มากกว่านี้ด้วยแล้วก็แบบแค่เชื่อว่ามันเป็นไปได้แล้วเราเชื่อว่าแบบทุกคนที่ทำอยู่ตอนนี้ก็จะผ่านไปได้ด้วยกันเนาะถ้ายังไงถ้ามีอะไรอยากจะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็มาพูดคุยกันได้เสมอนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะทำคลิปมากขึ้นแต่ว่าจะ
จะเป็นคลิปพูดตรงๆอย่างนี้เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบออเทนติกหรือว่ามีความเรียลมากกว่าที่แบบจำคัดเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็อยากจะมาแชร์แบบความเรียลเราไม่ค่อยอยากจะเฟกที่แบบตัดไปตัดมาว่าแบบมีรีเสิร์ชนู่นนี่นั่นคือเราแชร์จากสิ่งที่เราล้มเหลวจริงๆจากสิ่งที่เราผ่านมาจริงๆอะไรเงี้ยเนาะก็ยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรเรามาคุยกันอีกเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ